วกเรากลุ่มอาร์วิซีดความหมายของภาษาเมื่อแปลตามรูปคำศัพท์หมายถึงคำพูดหรือถ้อยคำภาษาเป็นเครื่องมือของมนุษย์ที่ใช้ในการสื่อสารความหมายให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ โดยมีระเบียบของเสียงและเรื่องของคำเป็นเครื่องกำหนดความหมายของคำว่าภาษาคือเสียงหรือกริยาอาการที่ทำความเข้าใจกันได้คำพูดถ้อยคำที่ใช้พูดจากันภาษาสามารถแบ่งได้ออกสองประเภทได้แก่วจนภาษาอวจนภาษาวจนภาษาเป็นภาษาพูดโดยใช้ถ้อยคำสร้างความเข้าใจมีระเบียบในการใช้คำในการพูด 2. วจนภาษาเป็นภาษาที่ใช้สิ่งอื่นนอกเหนือจากคำพูดและตัวหนังสือในการสื่อสารเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจภาษาที่ไม่เป็นถ้อยคำได้แก่ท่าทางการแสดงออกการใช้มือใช้แขนประกอบการพูดหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในการสื่อสารสร้างความเข้าใจเช่นสัญญาณไฟจราจรสัญญาณธงเป็นต้นภาษามีความสำคัญต่อมนุษย์มากเพราะนอกจากเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแล้วยังเป็นเครื่องมือแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาความคิดของมนุษย์และเป็นเครื่องมือถ่ายทอดวัฒนธรรมการประกอบอาชีพThe feeling you're going through, but baby girl, I'm not blaming you. Just don't blame me too, yeah. 'Cause I can't take this pain forever, and you won't find no one that's better. 'Cause I'm right for you, babe. I think I'm right for you, man. You know what I'm thinking, see it in your eyes. You hate that you want me. เร็วยิ่งกว่าฟาเต้ซิ่งมันสเตนมาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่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 เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันดี ลูกผู้ชายไทยแท้แต่เป็นผู้ชายพันดี ลูกผู้ชายไทยแท้ เสร็จย่อสูตรต่อสูตรพอตามด้วยซีหมอสองห่อใส่ไข่กูสักหน้าสักคิ้วสักแขนสักไหลแล้วมึงมองเฮียอะไรหรือว่าเบ้าหน้ามึงอยากใส่อะเพื่อนกูดูดเป็ดติดเบดดูดไก่เพื่อนกูเดินหลุดตูนสุดจัดหลุดใส่เกล็ดผู้ชายใส่สูตรจับตูดดูดไข่เสร็จย่อสูตรต่อเหมือนลอยสาแล้วมึงเสือกเฮียอะไรถ้าบอกว่าเพื่อนกูติดยาห่วยเพื่อนกูเดินจริงไม่ผิดงานพวกกูยิงจริงแทงจริงแรงจริงพวกกูมีแต่คนจริงไม่เขี่ยใครทิ้งระหว่างทางĐừng cùng nhìn em quay một đi mãi anh đứng trên lặng trong mưa dù rằng